ไปภูผาม่านห่มดาวแคมป์ตอนที่13บรรยากาศยามเช้าตรู่ถ่ายจากกล้องโกโปร10วันจันทร์ที่17ธันวาคมพศ2567ก็เก็บบรรยากาศตอนเช้ามาให้ดูนะครับจะเป็นยังไงก็ลองตามชมดูนะครับเช้าแล้วครับโอ้หนาวใส่ถุงมือครับอุณหภูมิ15องศานอนหนาวเลย มีดวงจันทร์ด้วย